างสีดาตายแล้วหลังจากที่หนุมานเผาเมืองลงกาจนย่อยยับทศกัณฐ์จึงต้องแก้แค้นจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเหล่าวานรทหารเอกโชว์พลังให้แก่พิเภกได้รับชมศพที่ลอยน้ำมานี้มันคือนางสีดาจริงหรือไม่เรื่องราวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันต่อได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่13ศพนางลอยข้ามสมุทรครับณเขาคันธกาลาที่ตั้งกองทัพวานรของพระรามนิลเอกหนึ่งในทหารเอก18มงกุฎก็กำลังคุมทหารลาดตระเวนอยู่ไม่ไกลจากกองทัพและตอนนั้นเองล่ะครับนิลเอกก็ได้ลาดตระเวนมาเจอกับพิเภกยักษ์ตัวเขียวที่กำลังเดินผ่านมาแถวนี้พอดีพร้อมทั้งรำพึงรำพันชื่อของพระรามมาให้ได้ยินอีกด้วยนิลเอกก็เลยสั่งให้ไพร่พลไปล้อมจับพิเภกเอาไว้พิเภกเองเนี่ยก็งงนะครับว่าเขาทำอะไรผิดทำไมถึงจะต้องโดนจับแต่พอเมื่อได้รู้ว่าเหล่าวานรที่มาจับตนเป็นทหารของพระนารายณ์อวตารพิเภกก็ดีใจมากรีบเอ่ยปากขอไปพบพระรามเพื่อถวายตัวรับใช้ในทันทีพิเภกจึงถูกคุมตัวไปอยู่ต่อหน้าพระรามก่อนจะเข้าไปกราบพระรามท่ามกลางหมู่ทหารเอกวานรเล่าเรื่องที่ตนถูกขับไล่ออกมาจากกรุงลงกาให้พระรามฟังทั้งน้ำตาแล้วจึงแสดงความตั้งใจที่จะขอถวายตัวรับใช้พระรามไปตลอดชีวิตซึ่งพระรามเองเนี่ยก็ถามซักไซพิเภกอยู่นานเลยนะครับเพราะยังไม่ไว้ใจว่าจะเก็บน้องชายของพญายักษ์มาไว้ใกล้ตัวดีไหมแต่เมื่อได้ปรึกษากับเหล่าทหารเอกอย่างดีแล้วพญาวานรทั้งหลายต่างก็ยินดีที่จะรับเอาพิเภกมาเป็นพวกเพราะว่าความรู้ด้านโหราศาสตร์ของพิเภกนั้นเป็นประโยชน์ต่อการทำศึกในภายภาคหน้าอย่างมากแต่เพื่อจะพิสูจน์ความซื่อสัตย์เหล่าทหารวานรจึงเห็นควรให้พิเภกทำพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจพิเภกก็ตอบตกลงที่จะทำพิธีอย่างไม่ลังเลจัดการดื่มน้ำสาบานแล้วอัญเชิญทวยเทพให้ลงมาเป็นพยานว่าถ้าหากตนคิดคดทรยศต่อพระรามเมื่อใดก็ขอให้ถูกสอนพรหมมาศของพระรามสังหารในทันทีเมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้วพิเภกก็ได้รับความเชื่อใจจากกองทัพวานรอย่างเต็มเปี่ยมโดยเฉพาะพญาสุครีพที่ขอเป็นมิตรสหายร่วมด้วยช่วยกันทำศึกกับพิเภกอย่างเต็มที่ต่อไปและทันทีที่พิเภกเข้ามาร่วมงานในกองทัพลิงพิเภกก็ได้ขอให้วานรทั้งหลายโดยเฉพาะทหารเอก18มงกุฎให้พวกเขาช่วยโชว์ฝีมือให้ดูสักหน่อยเพื่อจะได้ประเมินว่าจะสู้กับพวกยักษ์ที่มีจำนวนมากกว่าได้ยังไงบ้างสุครีพจึงนำกองทัพไปยังริมทะเลแล้วสั่งการให้เหล่าทหารเอกเรียงแถวกันออกมาวาดแสดงทักษะและความสามารถต่างๆให้ได้ชมทันทีซึ่งทหารเอกวานรทั้งหลายนั้นนะครับล้วนแล้วแต่มีพรวิเศษที่สามารถคืนชีพได้เมื่อมีลมพัดมาโดนตัวนอกจากนี้วานรบางตัวก็ยังโชว์บินไปมาบนฟ้าเหาะไปจับเอาพระอาทิตย์หรือยืนค่อมภูเขาบางตัวก็มุดลงดินไปจับพญานาคจากใต้ดินดำลงไปในไฟใต้บาดาลแล้วจับเอาปลานนขึ้นมาขี่เล่นวานรบางตัวเนี่ยก็ทำฟ้าผ่าฝนตกแล้วก็พากันยกเอาภูเขามาขว้างใส่กันจนแตกกระจายกระเด็นลอยไปตกไกลจนถึงกรุงลงกาเลยนะครับเกิดเสียงดังอึกกระทึกคลึกโครมไปทั่วทั้งเมืองยักษ์ทศกัณฐ์ที่กำลังออกว่าราชการอยู่เมื่อได้ยินเสียงและได้เห็นหินลอยมาจากทางทิศตะวันออกก็รีบให้เสนายักษ์สุกรสารออกไปสืบดูว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นสุกรสารจึงแปลงกายเป็นเหยี่ยวบินข้ามทะเลไปสืบหาต้นตอของความวุ่นวายจนเมื่อเข้าใกล้เขาคันธกาลาแล้วสุกรสารก็ได้เห็นวานรมากมายหลากสีกำลังต่อสู้ขว้างหินใส่กันไปมาและเศษหินพวกนั้นแหละครับก็กระเด็นมาโดนปีกของสุกรสารเข้าพอดีทำให้สุกรสารตกลงไปที่พื้นไม่ไกลจากฝูงลิงที่กำลังบ้าคลั่งด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับนี้เองแหละครับสุกรสารก็จำเป็นต้องแปลงกายเป็นลิงเพื่อแอบเนียนเข้าไปอยู่กับฝูงวานรแต่สุกรสารก็ไม่อาจจะรอดพ้นจากสายตาของพิเภกได้เมื่อพิเภกรู้เรื่องแล้วเขาก็รีบไปรายงานต่อพระรามทันทีว่ามียักษ์ปลอมเป็นลิงเข้ามาอยู่ในกองทัพและวิธีสังเกตยักษ์เนี่ยมันก็ง่ายมากเพราะว่าพวกยักษ์นั้นจะไม่มีเงาและก็ตาจะไม่กระพริบเมื่อพระรามได้รู้ดังนั้นก็สั่งให้หนุมานไปจับตัวสุกรสารมาให้ได้หนุมานจึงเหาะขึ้นไปกลางอากาศร่ายมนต์ขยายร่างให้ใหญ่โตเท่ากับเขาจักรวาลแล้วใช้มือข้างหนึ่งครอบกองทัพวานรทั้งหมดไว้แล้วจึงค่อยๆปล่อยลิงออกมาจากอ้อมแขนทีละกลุ่มเพื่อตรวจดูวานรให้ครบทุกตัว
ตอนนั้นเองล่ะครับสุกรสารในร่างลิงก็ตื่นตกใจมากพยายามที่จะหลบซ่อนตัวเพื่อหาจังหวะเหาะหนีแต่ความเลิกลักของสุกรสารเนี่ยแหละครับกลับทำให้หนุมานเพ่งเล็งเขาเป็นพิเศษและก็สามารถชี้ตัวของเขาได้อย่างง่ายดายว่าลิงตัวนี้แหละที่ไม่มีเงาและก็ไม่กระพริบตาสุกรสารจึงถูกฝูงลิงจับมัดแล้วก็ลากตัวไปอยู่ต่อหน้าพระรามเสนายักษ์เนี่ยกลัวตายมากเลยนะครับรีบสารภาพออกมาหมดเปลือกว่าตัวเองมาสืบข่าวให้แก่ทศกัณฐ์พระรามจึงสั่งให้ชมพูพานจัดการเฆี่ยนตีแล้วก็ประจานความผิดของสุกรสารก่อนจะสักตีนกาไว้กลางหน้าผากของเขาเพื่อให้อับอายแล้วจึงปล่อยให้สุกรสารกลับไปหาทศกัณฐ์ดังเดิมเมื่อเสนายักษ์กลับมาถึงกรุงลงกาสุกรสารก็รีบไปรายงานเรื่องทั้งหมดให้ทศกัณฐ์ได้รู้ทันทีและทศกัณฐ์เนี่ยก็ถึงกับหัวร้อนและก็วิตกกังวลมากเลยนะครับเมื่อได้รู้ว่าพี่เพกไปเข้ากับพวกพระรามแล้วเพราะทศกัณฐ์เกรงว่าความลับของยักษ์จะถูกเปิดเผยต่อศัตรูทศกัณฐ์จึงไม่นิ่งเฉยครับเร่งคิดอุบายใหม่โดยการแปลงกายเป็นฤาษีแล้วเหาะไปยังเขาคันธกาลาเพื่อยุยงให้พระรามเลิกทัพกลับไปเมื่อทศกัณฐ์มาถึงหน้าค่ายของกองทัพวานอนแล้วนะครับทศกัณฐ์ก็จัดการร่ายเวทมนต์สะกดผูกจิตพิเภกไม่ให้เขาสามารถพูดความจริงออกมาได้เมื่อได้เห็นหน้าของทศกัณฐ์แล้วจึงเดินเข้าไปในค่ายทหารของพระรามทันทีที่พิเภกเห็นพี่ชายแปลงกายเข้ามาเนี่ยก็ตกใจมากเลยนะครับแต่พอจะรายงานอะไรให้พระรามได้ทราบมันก็ติดขัดไปหมดพิเภกก็เลยทำได้เพียงแค่สั่นกลัวแล้วไปนั่งหลบอยู่หลังพระลักษณ์เท่านั้นฤาษีแปลงเนี่ยนะครับก็ทำทีท่าเป็นเมตตาพยายามเข้ามาห้ามศึกต่อหน้าพระรามอ้างว่าทศกัณฐ์นั้นมีฤทธิ์มากยกทัพไปก็จะไปตายกันเปล่าๆส่วนนางสีดานั้นก็ไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวในโลกป่านนี้เธอคงเป็นเมียพญายักษ์ไปแล้วกลายเป็นหญิงที่มีมนทินไปแล้วพระรามอย่าได้สนใจนางอีกเลยคำพูดของฤาษีเนี่ยแหละครับทำให้พระรามโกรธมากเพราะพระรามรู้ดีอยู่แล้วว่านางสีดาคือพระลักษมีอวตารเธอจะไม่มีวันด่างพร้อยแม้อยู่ในวงยักษ์และถึงแม้ว่าเมียของเขาจะเป็นเพียงแค่หญิงธรรมดาหรือเป็นเพียงทาสทาสีหากถูกอธรรมรังแกพระรามก็จะต้องไปช่วยอยู่ดีเมื่อฤาษีแปลงได้เห็นว่าเหตุผลนี้ไม่อาจจะล้มทัพของพระรามได้เขาจึงพยายามเปลี่ยนเรื่องยุยงปลุกปั่นพระรามว่าไปไว้ใจพิเภกที่เป็นน้องของทศกัณฐ์ได้ยังไงแถมสุครีพที่เพิ่งจะฆ่าพี่ชายของตัวเองตายเพื่อขึ้นครองเมืองคนพวกนี้เนี่ยจะจงรักภักดีต่อพระรามได้จริงๆเหรอคบคนเหล่านี้ก็เหมือนเลี้ยงงูพิษเอาไว้ใกล้ตัวควรขับไล่ไปให้ไกลแต่พระรามเนี่ยก็ไม่หวั่นไหวต่อคำกล่าวหานะครับยังคงเชื่ออย่างหนักแน่นว่าสุครีพกับพิเภกนั้นมีความซื่อสัตย์รู้จักผิดชอบชั่วดีและไม่คิดทรยศแน่นอนเมื่อฤาษีแปลงได้ฟังแบบนั้นก็รู้ว่าคงยุยงไม่สำเร็จแน่เขาจึงข่มขู่พระรามเป็นครั้งสุดท้ายว่าทัพวานอนของพระรามไม่อาจจะสู้กองทัพยักษ์ได้หรอกเป็นได้ก็แค่ของกินเล่นของพวกยักษ์เท่านั้นแหละแม่ทัพและเหล่าทหารวานอนที่ฟังอยู่รอบๆเนี่ยเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับของขึ้นเลยนะครับอยากจะซัดหน้าฤาษีแปลงสักตุ๊บแต่ก็ต้องยั้งมือเอาไว้เพราะเกรงใจพระรามฤาษีแปลงที่เห็นท่าไม่ดีก็รีบกล่าวลาแล้วก็ออกไปจากค่ายวานอนทันทีจนเมื่อพ้นจากสายตาของเหล่าวานอนแล้วจึงกลายร่างกลับเป็นพญายักษ์ออกกลับกรุงลงกาไปเพื่อไปคิดแผนใหม่มาล้มทัพพระรามและไม่นานครับทศกัณฐ์ก็นึกไปถึงลูกสาวของพิเภกนั่นก็คือนางเบญญกายทศกัณฐ์เนี่ยนะครับรีบเรียกให้นางเบญญกายมาพบแล้วสั่งให้นางแปลงกายเป็นศพของนางสีดาให้ลอยน้ำไปติดที่ท่าน้ำริมค่ายทหารของพระรามเพราะคิดว่าถ้าหากพระรามเห็นศพของนางสีดาและเข้าใจว่านางสีดาตายไปแล้วความโศกเศร้านี้อาจจะทำให้พระรามตรอมใจตายหรือไม่ก็ยุติศึกสงครามแล้วยกทัพกลับไปเองแม้นางเบญญกายจะไม่อยากทำตามคำสั่งของทศกัณฐ์เลยแต่ก็รู้ว่าขัดขืนไม่ได้จำใจต้องตอบรับแล้วเหาะไปยังสวนขวัญเข้าไปพูดคุยทำความรู้จักกับนางสีดาเพื่อสังเกตดูว่านางสีดาเนี่ยมีรูปร่างหน้าตายังไงและถึงแม้ว่าทั้งสองจะพูดคุยกันดีนะครับแต่นางเบญญกายก็ไม่ยอมเล่าความจริงให้นางสีดาได้รับรู้ถึงแผนการของนางพอเมื่อสังเกตรูปร่างลักษณะของนางสีดาจนละเอียดแล้วนางเบญญกายก็จากนางสีดามาแล้วเหาะข้ามมหาสมุทรไปยังฝั่งที่ตั้งของกองทัพพระรามจัดการร่ายมนต์แปลงกายเป็นนางสีดาจากนั้นก็แสดงเป็นศพ
นอนแน่นิ่งบนผิวน้ำปล่อยให้ร่างของตนไหลทวนกระแสน้ำไปติดอยู่ที่ท่าน้ำแล้วนอนแน่นิ่งรออยู่อย่างนั้นตลอดทั้งคืนกระทั่งรุ่งเช้าพระรามพร้อมด้วยพลักษ์ก็แทบจะสิ้นสติเมื่อได้มาเห็นร่างของนางสีดานอนแน่นิ่งอยู่ที่ริมน้ำพระรามเนี่ยนะครับรีบวิ่งมาประคองร่างของเมียรักร้องห่มร้องไห้ราวกับคนบ้าพลักษ์เองก็เจ็บปวดหัวใจจนพูดอะไรไม่ออกเหล่าทหารวานอนที่ได้ยินเสียงร้องไห้ของเจ้านายก็รีบพากันมาหาแต่ก็ไม่ต่างกันครับทั้งหมดต่างก็ตกใจและก็เสียขวัญกำลังใจอย่างมากร่วมกันประสานเสียงร้องไห้กันอยู่เต็มท่าน้ำไม่มีลิงตัวไหนเลยนะครับที่มีสติมากพอที่จะตรวจดูศพว่านี่เป็นของจริงหรือเปล่ามีเพียงแค่หนุมานเท่านั้นที่รู้สึกว่าศพนี้มันไม่ใช่นางสีดาที่เขาเคยเจอและมันอาจจะเป็นยักษ์แปลงกายมาหลอกเพราะธรรมดาแล้วเนี่ยคนที่ตายศพจะต้องเน่าเปื่อยแต่ศพของนางสีดานั้นยังสดและถ้าหากว่าศพนี้มันลอยมาจากกรุงลงกาจนมาถึงที่นี่ก็แสดงว่าศพนี้เนี่ยมันลอยทวนน้ำจนมาถึงที่นี่หนุมานเนี่ยนะครับจึงขออนุญาตนำศพของนางสีดาไปเผาเพื่อพิสูจน์ความจริงเมื่อพระรามได้ฟังข้อสังเกตต่างๆจากหนุมานแล้วก็เริ่มมีสติรีบปาดน้ำตาแล้วสั่งให้ทหารวานอนก่อกองไฟเพื่อเผาศพนางสีดาทันทีท่ามกลางกองไฟอันร้อนระอุนางเบญจกายที่นอนเป็นศพอยู่บนกองไฟก็ทนร้อนอยู่ได้ไม่นานครับสุดท้ายก็ต้องรีบคืนร่างแล้วพยายามเหาะหนีไปกับควันไฟแต่นางเบญจกายก็ไวไม่เท่ากับหนุมานครับนางถูกหนุมานรวบตัวเอาไว้แล้วถูกนำตัวกลับมาให้สารภาพความผิดได้สำเร็จพระรามที่รู้ว่านางสีดาตัวจริงยังไม่ตายก็ดีใจมากรีบคลายความเศร้าแล้วก็สอบสวนนางยักษ์อย่างละเอียดจนเมื่อได้รู้ว่านางเบญจกายเป็นลูกสาวของพี่เพกพระรามจึงให้พี่เพกผู้เป็นพ่อตัดสินโทษของลูกสาวตัวเองและแม้ว่าพี่เพกจะรักลูกและก็เสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เขาก็ตัดสินโทษให้ลูกสาวตามสมควรนั่นก็คือการประหารชีวิตทำให้พระรามเนี่ยชื่นชมในความซื่อตรงของพี่เพกอย่างมากที่ไม่เข้าข้างลูกสาวตัวเองพระรามจึงเมตตาไม่ลงโทษนางเบญจกายพร้อมกับสั่งให้หนุมานพาตัวเธอกลับไปส่งให้ถึงเขตเมืองลงกาซึ่งระหว่างทางนั้นแหละครับหนุมานก็ได้มีโอกาสพูดคุยทำความรู้จักกับนางเบญจกายไปตลอดทางจนกระทั่งไปถึงฝั่งเมืองลงกาแล้วหนุมานก็ออกลายเจ้าชู้ไม่ยอมปล่อยมือสาวพยายามเกี่ยวพาราสีอ้างว่าตนกับนางเบญจกายเนี่ยควรจะเป็นคู่กันนะฝ่ายนางเบญจกายเนี่ยก็เขินอายนะครับพยายามต่อว่าหนุมานทั้งที่ในใจเนี่ยก็แอบชอบหนุมานไปแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับทั้งสองก็ได้เสียเป็นผัวเมียกันไปในที่สุดครับหลังจากร่วมรักกันแล้วพญาวานอนกับนางยักษ์ก็แยกย้ายกันกลับไปรายงานเรื่องต่อเจ้านายของตัวเองฝ่ายนางเบญจกายก็เล่าความจริงกับทศกัณฐ์ทุกประการว่าแผนการครั้งนี้มันไม่สำเร็จเธอถูกจับได้ซะก่อนทศกัณฐ์จึงหมดหนทางครับต้องยอมรับความจริงว่ายังไงก็คงจะต้องทำสงครามเพราะเขาจะไม่มีวันคืนนางสีดาให้กับพระรามเด็ดขาดทางด้านค่ายทหารวานอนพระรามที่จะต้องยกทัพข้ามทะเลไปยังฝั่งลงกาก็กำลังปรึกษากับเหล่าทหารเอกว่าจะยกทัพข้ามมหาสมุทรไปได้ยังไงตอนนั้นเองล่ะครับชามภูวราชวานอนเชื้อสายหมีผู้เกิดมาจากศรไม้ไผ่ของพระอิศวรก็ได้เสนอขึ้นมาว่าแม้เหล่าเสนาวานอนจะมีฤทธิ์เดชมากสามารถพากองทัพข้ามทะเลไปได้ในชั่วพริบตาแต่การใช้พลังเหล่านั้นอาจจะไม่สมพระเกียรติยศของพระรามชามภูวราชจึงเห็นว่าควรจะมีการจองถนนให้ไพร่พลขนเอาศิลามาทิ้งเพื่อถมทะเลทำเป็นถนนในการเดินทัพข้ามไปอีกฝั่งซึ่งพระรามเนี่ยก็พอใจกับข้อเสนอของชามภูวราชมากเขาจึงส่งหน้าที่ต่อให้กับสุครีพให้สุครีพคุมกองทัพวานอนทั้งหมดไปขนเอาหินมาถมทะเลทันทีสุครีพจึงนำกองทัพวานอนไปยังชายฝั่งทะเลแล้วแบ่งงานให้นิลภัทรคุมกองทัพวานอนของเมืองชมพูไปขนเอาหินมาที่ทะเลส่วนหนุมานก็คุมกองทัพวานอนของเมืองขีดขินให้คอยรับส่งหินต่อจากนิลภัทรสลับกันนำเอาหินลงไปทิ้งทะเลต่อไปซึ่งระหว่างที่ฝูงวานอนกำลังขยันทำงานกันอย่างขมักเขม้นอยู่นี้เองล่ะครับนิลภัทรก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นักที่จะต้องร่วมงานกับลิงเผือกหนุมานเพราะนิลภัทรยังแค้นเคืองเรื่องในอดีตที่หนุมานไปเป่ามนต์ใส่ประชาชนเมืองชมพูจนหลับหมดแล้วก็ลักพาตัวเท้ามหาชมพูผู้เป็นเจ้าเมืองออกจากเมืองไป
นิลภัทรจึงแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อข่มหนุมานโดยการใช้เท้าขี้ภูเขา2 ลูกแล้วก็ใช้มือยกภูเขาอีก2 ลูกเหาะมายังชายทะเลแล้วทิ้งหินทั้ง4 ลูกให้หนุมานกะว่าจะให้หินนั้นทับหนุมานเล่นๆแต่หนุมานเนี่ยคล่องแคล่วว่องไวมากสามารถกระโดดใช้มือทั้ง2 ข้างรับหินทั้ง4 ลูกมาได้แล้วก็โยนลงไปทิ้งทะเลได้สำเร็จและเรื่องนี้เองล่ะครับมันก็ทำให้หนุมานโกรธอยู่ไม่น้อยหนุมานจึงต้องการเอาคืนนิลภัทรด้วยการแสดงฤทธิ์ที่เหนือกว่าเขาจัดการไปเอาศิลาก้อนเล็กๆมาผูกติดกับขนทั่วทั้งตัวแล้วเหาะไปหานิลภัทรก่อนจะสะบัดหินที่ผูกติดขนทั้งหมดกะว่าจะให้นิลภัทรรับหินทั้งหมดไว้ในคราวเดียวนิลภัทรที่ไม่อาจจะใช้มือรับหินทั้งหมดได้ในคราวเดียวเขาจึงผาดโผนหลบหลีกไปมาใช้ทั้งมือทั้งเท้าช่วยกันรับแล้วก็ปัดป้องหินที่ตกลงมาใส่ทำให้หนุมานเนี่ยรู้สึกไม่พอใจมากเลยนะครับที่เห็นว่านิลภัทรไม่ให้เกียรติใช้เท้ารับของจากตนทั้งที่หนุมานก็ใช้มือรับเอาหินจากนิลภัทรดีๆไม่นานครับเรื่องการโยนหินแกล้งกันไปมาก็บานปลายเริ่มเป็นการเบ่งอิทธิฤทธิ์ใส่กันจนเกิดเป็นการต่อสู้อยู่ที่ริมชายฝั่งทะเลในที่สุดพญาลิงทั้ง2เนี่ยก่อนรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใครหนุมานที่จับนิลภัทรได้ก็ฟาดใส่กับพื้นแล้วก็ขว้างไปตกที่ยอดเขาจักรวาลแต่นิลภัทรก็ไม่เป็นอะไรเลยรีบกลับมาด้วยความโกรธแค้นแล้วก็รวบตัวหนุมานฟาดลงกับพื้นบ้างผลัดกันรุกผลัดกันรับอยู่นานจนสุครีพที่ต้องวิ่งเข้ามายืนขวางระหว่างกลางเพื่อห้ามทั้ง2เอาไว้ต้องโดนลูกหลงไปด้วยไม่นานครับพระรามกับพระลักษมณ์ที่อยู่ในค่ายทหารก็ได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวมาจากชายฝั่งทะเลทั้ง2จึงคิดว่าพวกยักษ์มาโจมตีแล้วแน่ๆพระลักษมณ์ก็เลยรีบเดินทางมาตรวจดูและได้พบว่าลิงดำกับลิงขาวกำลังแลกหมัดกันนัวเนียโดยมีลิงสีแดงพยายามห้ามเมื่อพระลักษมณ์ได้เห็นแบบนั้นก็รีบสั่งให้พวกเขาหยุดความวุ่นวายลงทันทีแล้วพากลับไปหาพระรามเมื่อพระรามได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็โกรธมากเลยนะครับตำหนิทั้งหนุมานและนิลภัทรที่ทะเลาะกันจนเสียการเสียงานไปหมดพญาวานอนทั้ง2เนี่ยต่างก็รู้สึกผิดรีบเข้าไปกราบขอโทษซึ่งก็ยังโชคดีครับที่พระรามเนี่ยยกโทษให้แต่ก็ไม่อาจจะไว้วางใจให้ทั้ง2ทำงานร่วมกันอีกสุครีพจึงเสนอขึ้นมาว่าให้วานอนทั้ง2เนี่ยแยกกันทำงานโดยให้นิลภัทรนั้นกลับไปดูแลเมืองขีดขินเพราะตอนนี้ทั้งกรุงขีดขินและเมืองชมพูมีแค่เท้ามหาชมพูที่แก่แล้วคอยดูแลอยู่เพียงผู้เดียวส่วนหนุมานก็ให้อยู่ช่วยกองทัพต่อไปโดยนิลภัทรที่จำใจต้องกลับไปดูแลกรุงขีดขินนั้นนะครับพระรามก็ให้ทำหน้าที่มาส่งเสบียงให้แก่กองทัพฝ่ายหน้าทุกเดือนส่วนหนุมานที่ได้ออกไปรบสมใจอยากพระรามก็ไม่ได้ปราณีเหตุเพราะทำให้ต้องเสียทหารเอกฝีมือดีไปตั้ง1 คนในเมื่อหนุมานอยากจะเก่งคนเดียวพระรามจึงรับสั่งให้หนุมานรับผิดชอบงานจองถนนทั้งหมดคนเดียวพร้อมกับขู่ว่าหนุมานจะต้องจองถนนให้เสร็จภายใน7 วันถ้าหากล่าช้ากว่ากำหนดก็จะประหารชีวิตหนุมานซะหนุมานเนี่ยก็ได้แต่ก้มหน้ารับโทษแล้วรีบกลับไปคุมไพร่พลทำถนนอย่างมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อให้งานแล้วเสร็จทันกำหนดเส้นตายต่อไปครับและนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวกลลวงของทศกัณฐ์กับแผนการที่ใช้ศพปลอมของนางสีดามาหลอกพระรามที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย